ดีครับนี่ชีวิตคนบ้านนอกนะครับจะมาทําอาหารแบบเหนือนะครับแบบบ้านๆนะครับเห็นหู้ภาคอื่นมันจะทําก่อนนะครับสวัสดีแฟนครับอยากเห็นนะครับครับวันนี้เขาจะทําแกงผักปังนะครับหรือผักปังนะครับนะครับใส่แหนมนะครับหรือว่าจิ้นส้มนะครับผมครับน้ำพริกก็มีนะครับมีพริกนุ่มนะครับกะปิกระเทียมนะครับเกลืออีกนะครับเราจะโขกน้ำพริกนะครับครับพริกก็มีนะครับมีพริกนุ่มนะครับใครชอบเผ็ดก็ใส่พริกขี้หนูด้วยก็ได้นะครับพริกนุ่มกระเทียมแล้วก็เกลือนะครับมีตะอี้นะครับปลาล่าเขามาใส่นะครับนี่ตัวเล็กมาจุ่ยเชียววันนี้เดี๋ยวจะครับน้ำพริกในประมาณนี้นะครับใส่กะปินะครับแค่นี้นะครับบางคนก็ใส่มะเขือเทศนะครับหรือมะเขือส้มนะครับวันนี้เขาจะใส่มะนาวนะครับนะครับน้ำพริกโขกเข้ากันนะครับง่ายๆนะครับแกงผักปังนะครับหรือผักปังนะครับใส่จิ้นส้มนะครับจิ้นส้มก็คือแหนมนะครับหมูนะครับครับนี่ก็ตั้งหม้อนะครับน้ำตั้งเลยนะครับใส่ตัวดีไปนิดหน่อยนี่นะครับรอน้ำร้อนนะครับเดี๋ยวเขาจะเอาพริกใส่นะครับพริกเนี่ยโขกไว้นะครับครับโขกไว้ใส่ก่อนนะครับครับตอนนี้น้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับพริกที่โขกใส่ไปเลยนะครับง่ายนะครับแกงผักปังนะครับใส่กินส้มนะครับหรือว่าแหนมนะครับใช่แหนมแบบเป็นหมูนะครับกินส้มหมูนะครับครับนี่น้ำเดือดแล้วนะครับผักแหนมนะครับหรือกินส้มนะครับใส่ไปเลยนะครับโอเคครับรอสักครั้งเดี๋ยวเอาครับเอาผักใส่เลยนะครับครับแกงผักปังใส่จิ้นส้มนะครับง่ายนะครับนี่นะครับจิ้นส้มก็เริ่มสุกเราจะเอาผักใส่แล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับใส่ผักปังนะครับผักปังหรือผักปังนะครับยอดมันนะครับโอเคครับรอผักคนๆรอผักสุกก็เสิร์ฟได้แล้วนะครับเติมผงชูรสนิดหน่อยนะครับครับตัวนี้ผักก็จะสุกแล้วนะครับบางคนอาจจะใส่มะเขือเทศด้วยนะครับแต่เขาบอกใส่แล้วเขาจะใส่มะนาวนะครับเพราะว่าในแหนมนะครับหรือที่ส้มก็ส้มนะครับออกเปรี้ยวๆนะครับครับตัวนี้ผักปังก็สุกแล้วนะครับจะใส่ผงชูรสนะครับครับผมใครที่เข้ามาดูใหม่นะครับชีวิตคนบ้านนอกนะครับมีสูตรอาหารทางเหนือเยอะๆมากมายนะครับเข้าไปดูได้นะครับทาง YouTube นะครับพิมพ์คำว่าชีวิตนะครับคนบ้านนอกนะครับก็จะเจอนะครับอยากทำเมนูอย่างครับทั้งเหนือนะครับแนะนำมานะครับเดี๋ยวชีวิตคนบ้านนอกจะหามาทำให้ดูนะครับครับผมนี่เขาจะตักแล้วนะครับผักสุกแล้วนะครับครับต้องชิมดูก่อนนะครับถ้ามันแบบเปรี้ยวนะครับเอาใส่มะนาวลงไปนะครับกินมะนาวกับน้ำลายไหลแล้วครับทำง่ายๆนะครับแกงผักปังนะครับนี่นะครับใส่จิ้นส้มนะครับครับเราจะจิ้มดูนะครับว่าจะแซ่บขนาดไหนครับเดี๋ยวชิมดูนะครับแกงผักปังนะครับใส่จิ้นส้มนะครับนี่ครับเข้าห้อนๆนะครับชอบเผ็ดเอาพริกหนุ่มกับด้วยกันเลยนะครับหรือพริกขี้หนูนะครับกินกับง่ายครับคงจะดีอยู่นะครับก็ลอยไปอีกแบบนะครับแกงผักปังใส่จิ้นส้มนะครับครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับเอาเมนูต่ำที่แฟนครับขอมานะครับว่าอยากกินแกงผักปังใส่จิ้นส้มครับวันนี้จัดขึ้นแล้วนะครับนะครับหน้าตาลองไปทำดูนะครับง่ายๆนะครับทำมาถึง5นาทีนะครับครับผมก็ได้ก็ฝากติดตามกันครับชอบป่ะครับชอบก็กดไลค์นะครับ
ช่ให้กดแชร์และอย่าลืมกดซับตะไคร้หรือกดติดตามเพื่อนกับชีวิตคนมันออกเถอะนะครับครับผม